วันนี้ว่าด้วยเรื่องอวสานเซลแมนหรือไม่แล้วก็บอกเลยว่า50-50ก็คือคดีของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับตอนนี้อยู่ในชั้นการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในขณะเดียวกันก็ยังมีของพรรคก้าวไกลหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดิมก็คือคุณพิธาทำให้พรรคถูกร้องยุบพรรคนั่นก็งวดเข้ามาทุกทีแล้วที่ศาลรัฐธรรมนูญก็เคยมีระดับผู้นำประเทศอดีตนายกรัฐมนตรีมีคดีในศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เราจะมาตรวจสอบและเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้กันครับเริ่มต้นนะประเด็นสำคัญก็คือคดีของนายกเศรษฐากลายเป็นประเด็นข่าวร้อนแรงที่สุดในช่วงที่ผ่านมาครับนี่คือหน้าหนังสือพิมพ์ที่ได้มีการลงพาดหัวหน้าหนึ่งทุกฉบับครับศาลรัฐธรรมนูญรับแล้วแต่ไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่บางฉบับก็ลงมตินะขึ้นหน้าหนึ่งบางฉบับก็บอกว่าเศรษฐาคอพาดเขียงนี่แนวหน้าฮะคอพาดเขียงอยู่เลยนี่ยังกับปลาช่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับนะคดีของนายกเศรษฐาทวีสินนะผู้ถูกร้องที่1คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับไว้พิจารณาครับมติ6-3เสียงข้างมาก6เสียงให้รับคือท่านตุลาการ6ท่านนี้เสียงข้างน้อย3เสียงบอกว่าไม่รับแต่มติคือรับฮะตามเสียงข้างมากแล้วสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับนะมติเสียงข้างมาก5เสียงนี่คือบอกว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่มติเสียงข้างน้อย4เสียงบอกว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้น5ชนะ4เอาตามเสียงข้างมากคือไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ท่านนายกเศรษฐาสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ตามปกติเพียงแต่ต้องชี้แจงภายใน15วันหลังจากนั้นตุลาการก็จะพิจารณาว่าข้อมูลเพียงพอหรือไม่ต้องเชิญใครมาไต่สวนนี่คือแนวทางหลังจากนี้ครับเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าคอพาดเขียงจะเรียกว่าขาข้างหนึ่งนะขยับออกนอกเก้าอี้แล้วก็สุดแท้แต่จะจินตนาการแต่เป็นการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญพอนายกเศรษฐาส่งหนังสือชี้แจงมาแล้วทีนี้ถ้าหากศาลท่านเห็นว่าครบถ้วนก็สามารถนัดอ่านคำวินิจฉัยได้เลยแต่ถ้าไม่ครบถ้วนก็อาจจะเปิดการไต่สวนได้ทั้งนั้นครับประเด็นสำคัญคือนายกเศรษฐารู้หรือควรรู้หรือไม่ว่าคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยมีไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเคยถูกศาลตัดสินคดีละเมิดอำนาจศาลติดคุกเคยถูกเพิกถอนใบทนายความแล้วยังตั้งเป็นรัฐมนตรีคุณรู้หรือควรรู้หรือเปล่าแล้วลักษณะดังกล่าวของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยลักษณะต้องห้ามในลักษณะที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ใช่หรือเปล่านี่ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยครับแล้วหลังจากนั้นก็ต้องดูว่านายกเศรษฐาเอาขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเจตนาฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมหรือเปล่าไปเอาคนแบบนั้นขึ้นมาถ้าคุณเศรษฐาจะสู้ว่าถามกฤษฎีกาแล้วศาลท่านก็อาจจะไปดูว่ากฤษฎีกาที่ถูกถามเนี่ยนายกถามเรื่องนี้หรือเปล่าหรือไปถามเรื่องอื่นอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นการไต่สวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแม้ว่าคุณพิชิตจะลาออกไปแล้วแต่ยังต้องพิจารณาปมคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของคุณพิชิตไม่ใช่เพื่อให้คุณพิชิตพ้นตำแหน่งเพราะแกพ้นไปแล้วแต่เพื่อดูว่านายกเศรษฐาอุ้มมาเป็นรัฐมนตรีนั่นน่ะเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศครับทีนี้มันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะนายกรัฐมนตรีที่เคยขึ้นศาลรัฐธรรมนูญมาแล้วนะลองดูสั้นๆครับนี่อดีตนายกทักษิณชินวัตรคดีซุกหุ้นปี44ถ้าจำได้รอดหวุดหวิดมติ8-7ยกคำร้องตอนนั้นมีทรัพย์สินของคู่สมรสไปอยู่ในชื่อของคนขับรถคนรับใช้คุณทักษิณก็ต่อสู้คดีผมไม่รู้ว่าภรรยาเนี่ยเอาไปให้คนอื่นนะแล้วไม่ได้แจ้งบกพร่องโดยสุจริตปรากฏว่าคุณทักษิณรอดนะก่อนวันตัดสินเนี่ยโอ้มีกระบวนการเยอะแยะนะไม่ต้องไปย้อนความกัน
แต่ในวันนั้นนะวันเดียวกันเลยนะ ที่ศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นตัดสินเนี่ยตัดสินคดีของคุณประยุทธ์มหากิจสิริกรนะท่านเจ้าสัวประยุทธ์มหากิจสิริคดีสู้หุ้นเหมือนกันคุณประยุทธ์ก็สู้เหมือนกันว่ามันอยู่ในชื่อเป็นของภรรยานะเพราะฉะนั้นผมจะไปรู้ได้ยังไงคุณประยุทธ์ไม่รอดครับนายกทักษิณตอนนั้นรอดครับบกพร่องโดยสุจริตนั่นคือวาทะอันโด่งดังนี่อันนี้คือคดีของคุณทักษิณสุขหุ้นรอดถัดไปอีกอดีตนายกนะที่เคยขึ้นศาลรัฐธรรมนูญแต่สุดท้ายไม่รอดครับอดีตนายกสมัครสุนทรเวชนะจัดรายการชิมไปบ่นไปแล้วก็รับเงินค่าจ้างจากบริษัทผู้ผลิตนะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมติเอกฉันท์เปี้ยง9-0 เสียงความเป็นนายกสิ้นสุดลงไม่รอดครับเพราะถือว่าเป็นลูกจ้างได้รับเงินค่าจ้างจากบริษัทเอกชนจัดรายการออกโทรทัศน์มีผลประโยชน์ทับซ้อนพัวพันกับธุรกิจเอกชนนี่คือแก่นสาระของคำวินิจฉัยชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เพราะว่าไปทำกับข้าวออกทีวีไม่ใช่ต่อให้ไปจัดรายการต่อยมวยหรือไปจัดรายการทำกับข้าวหรือซ่อมบ้านนะหรือทำอย่างอื่นก็แล้วแต่ถ้าได้รับค่าจ้างจากบริษัทเอกชนเหมือนเป็นลูกจ้างเอกชนผิดมีผลประโยชน์ทับซ้อนพัวพันกับธุรกิจเอกชนนั่นคือคุณสมัครสุนทรเวชซึ่งท่านเข้ามาเป็นนายกตอนนั้นประกาศตัวเลยนะว่าเป็นนายกโนมินีพูดชัดเลยแล้วคุณทักษิณก็ได้กลับมาเมืองไทยในยุคที่คุณสมัครนี่แหละเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้ออกจากกระดึงแล้วเนี่ยอะไรคืออะไรต้อง247ขณะนี้ได้แล้ว239ขาด2ที่นั่งจะได้241นะครับผมอ่านข่าวเมื่อเช้าท่านประธานศิลปะอาชาไม่ยิ่งย้อนไปกว่ากันผมคิดว่าการเมืองของเรานะครับ วันนี้ที่เรามานั่งอยู่ข้างบนนี้ตอบเท่าที่ตอบได้ถ้าก็เขียนอะไรมาอ่านเข้าใจก็ตอบข้างหน้าขอนิดนึงเจี๊ยบข้างหน้าพี่ถอยไปครับปิดหลังนั่นคือท่านอดีตนายกสมัครสุนทรเวชนะครับอดีตเคยเป็นทั้งผู้ว่ากทมเป็นสมาชิกวุฒิสภานะแล้วก็มาเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ในที่สุดก็ไม่รอด เพราะคดีเป็นลูกจ้างรับเงินค่าจ้างจัดรายการโทรทัศน์ อดีตนายกอีกท่านหนึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอันนี้ก็ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญจากกรณีย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีเอื้อญาติสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาด9-0ครับเอกฉันท์เลยความเป็นนายกสิ้นสุดลงไม่รอดครับนี่คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะกรณีที่ไม่รอดเนี่ยนะนี่เร่งรัดรวบรัดนะไม่เป็นไปตามปกตินะมีส่วนร่วมในทางอ้อมก้าวก่ายแทรกแซงข้าราชการประจำเป็นการกระทำต้องห้ามคุณยิ่งลักษณ์จึงไม่รอดครับพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ศาลปกครองสูงสุดก็ด้วยครับไม่ใช่เฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ2 ศาลเลยนะศาลปกครองสูงสุดกุมภาพันธ์ปี57เนี่ยวินิจฉัยชี้ขาดเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าคุณถวิลเปลี่ยนสีฟ้องศาลปกครองด้วยศาลปกครองสูงสุดถ้อยคำบางตอนบอกการโยกย้ายถวิลเปลี่ยนสีเอื้อญาติเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับหลักการตามระบบคุณธรรมนี่ตัวอย่างเห็นไหมฮะกระบวนการไม่เป็นไปตามขั้นตอนสาระสำคัญศาลปกครองสูงสุดเพราะฉะนั้น2 สถาบันศาลนะศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองสูงสุดนะแต่ว่าในทางอาญาครับในทางการกระทำผิดทางอาญาที่จะมีโทษจำคุกเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์รอดครับเพราะถึงที่สุดแล้วศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการอุทธรณ์นะคดีจึงจบโดยที่คุณยิ่งลักษณ์รอดนะไม่มีความผิดในทางอาญาเห็นไหมฮะเหมือนกันกับอีกหลายคดีช่วงนี้หมดแล้วคุณยิ่งลักษณ์คดีกรณีจัดอีเวนต์นะนี่ก็รอดไปแล้วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ถ้าจะมาอ้างทีหลังว่านี่ไงสุดท้ายแล้วศาลฎีกายกฟ้องเพราะฉะนั้นไอ้ที่พ้นจากตำแหน่งไปนะมันไม่ชอบไม่ได้นะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วถึงที่สุดมีผลผูกพันทุกองค์กรและศาลปกครองสูงสุดก็ตัดสินเหมือนกันด้วยถ้าจะนับกันเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองสูงสุดคุณยิ่งลักษณ์โดนส่วนศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองให้คุณยิ่งลักษณ์รอด 2-1 แต่มันนับอย่างนั้นกันไม่ได้นะครับถัดไปอีกนะกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ศาลรัฐธรรมนูญไม่รอดใช่ไหมกรณีของอดีตนายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโอ้โหถูกร้องไปศาลรัฐธรรมนูญเยอะมากที่บอกว่าไม่ถูกตรวจสอบเป็นเผด็จการอยู่เหนือการตรวจสอบแต่ละเรื่องที่ร้องขึ้นไปนะครับเรื่องบ้านพักหลวงนะอันนี้มติเอกฉันท์ไม่ผิดฮะเรื่องกรณีกล่าวหาว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะเป็นหัวหน้าคสชนะไม่ได้เป็นหัวหน้าคสชเป็นนายกไม่ได้เห็นไหมอันนี้ตีตกคำร้องศาลรัฐธรรมนูญมติเอกฉันท์แล้วก็เรื่องของการถวายสัตว์ไม่ครบอันนี้ก็ยกคำร้องฮะแล้วก็เป็นนายกเกิน8 ปีแล้วศาลรัฐธรรมนูญมีมติ6-3นะความเป็นนายกยังไม่สิ้นสุดลงรอดกรณีเรื่องของเป็นนายกเกิน8 ปีเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแล้วสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับสั่งนายกลุงตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช้เวลา38 วันจากนั้นศาลก็วินิจฉัยชี้ขาดว่าลุงตู่ไม่ขัดรัฐธรรมนูญความเป็นรัฐมนตรีความเป็นนายกไม่สิ้นสุดลงนั่นคือศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นจะเห็นได้ว่านายกเศรษฐาศาลไม่สั่งให้หยุดนะครับส่วนอดีตนายกลุงตู่ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อนแต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วการชี้ขาดอยู่ที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะนี่คือคดีอดีตนายกที่เข้าไปพิจารณาในชั้นศาลรัฐธรรมนูญทีนี้ยังไม่จบครับยังมีนายกโซเชียลยังมีของฝั่งก้าวไกลที่คดีอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญด้วยแล้วอยู่มาก่อนด้วยแล้วจวนแล้วด้วยครู่เดียวกลับมาต่อช่วงหน้าครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ